สวัสดีค่ะมาพอกับหนูอีกแล้วค่ะในช่องกินแซ่บแบบนัวโอ้ยหอยใหญ่ใหญ่มากเลยค่ะ เบิ่งหอยเห็นปะหอยอันเดียวกันเอาหอยหวานด้วยค่ะหอยหวานเห็นปะตัวใหญ่มากเผาจักสิถือไว้อีหยังเนาะสิแท่งตาเจ้าของล่ะแซ่บปีนทางตำบักหุ่งเฮิมคือเก่าหยุดไลน์มันตำบักหุ่งเฮิมได้ช่วงเนี่ยตำบักพริกใส่บักหุ่งคักบะหมี่ใส่ซ้อนคอมเมนต์ตอบจ้าขอโทษหลายๆด้วยค่ะส่งอย่างน้ำเกลือเล็กหน่อยหลายคลิปอันบอกทุเรียนบ่เป็นเนี่ยหน่อยบอกทุเรียนบ่เป็นนั่นบางคนถามว่าอันรองเท้านะรองเท้าเจ้าผู้เดียวบอกสั่นแม่นค่ะรองเท้าหนูผู้เดียวหนูเป็นคนมักซื้อรองเท้าเห็นปะปวดมันแสบกับบักหอยเซอรี่หอยโค้งหอยปังตัวเนี้ยเนาะหวานสมชื่อเหรอส่งอยู่ใส่ซอนมาอยากสดนะความหมายขอบคุณทุกๆคนนะคะนี่ขอมาติดตามรับชมแล้วกันขอมาคุยน้ำในเพจเนาะกินแซ่บแบบนัวสองอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณที่ส่งนั่นส่งนี่ไม่กินโอ้ยเก่งใจหลายเด้อค่ะเด้อเก่งใจหลายจับกินน้ำได้ปากกันด้วยเสียงสดน้ำเสียงกินน้ำว่ามันสดอันแกงมาไหมหอยใหญ่ใจต้องนิ่งมันตั้งบอลลุดเด้ออันนี้เด้อโมเมนต์มันบอสุกเด้อสุกย่างดีพอละขักว่ะนะคะนะมันเหี่ยใส่ตำบักหุ่งยาหนา
แกงใส่หัวแตกงอนไปแล้วกรอบดีปะเนี่ยแซ่บๆตำบักหุ่งมีน้องคนหนึ่งอยู่สงขลามั้งอยู่ใส่จำบ่ได้ภาคใต้แกทักมาถามสูตรปลาแดกหนูก็บอกไปแกไปขายตำบักหุ่งแล้วทักมาขอบคุณว่าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ให้นำปลาแดกขายดีหนูก็ดีใจน้ำเด้อค่ะที่ขายดีหนูดีใจน้ำดีใจร้ายดีใจหลายๆที่ขายดีๆน่ะบอกแล้วว่าสูตรนี้มันแซ่บมากตำบักหุ่งแซ่บคือตำบักหุ่งไม่ต้องปรุงหลายไม่ต้องปรุงยากคือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละคือปรุงครั้งเดียวนะในครกปึ๊บปั๊บใส่เส้นจึบแจบแซ่บแล้วก๋วยเตี๋ยวถ้าปรุงหลายๆเธอแสดงว่าร้านนั้นมันแซ่บแล้วก๋วยเตี๋ยวแซ่บคือไม่ต้องปรุงอะไรเยอะคืออร่อยเลยก็หมายถึงว่าปรุงปึ๊บส่งพอดีเลยนะเอาไปขายไปตำถ้ามีคนมักนำก็โอ้ดีใจร้ายค่ะแบ่งปันได้บุญบ่เป็นตาแสบดีเด้ซื้อมาแล้วก็ต้มเองจ้ะต้มอีกพอยังเขากินเขาก็สบายใจเขาพร้อมนะครับ
หอยหวานแสบนี่ยังติดแขวติดล้วนไม่อยากติดนะเจ๊โอ้ดังไปโอ้ขอโทษหลายๆเด้อไม่ได้ตอบคอมเมนต์สิไปโอ้ยบ่พยายามหรือสิตอบแท้ล่ะแท้บ่กดให้ดอกหัวใจนะตอบเลยแต่ขอเวลานิดนึงเห็นทุกคอมเมนต์เยอะหายอภัยกันสิปีเทอมแล้วสร้างบัตรถือเด็กกันลอตเตอรี่จักแสนนี่เนาะสิปีหาเที่ยวหาอย่างเนี่ยไก่ปานฝ้าซื้อก็ได้ก็สิในนอนอยู่บ้านก็ก่อนล่ะซับจางโรคซับจางคักกว่าเลือดจางอีกเป็นบ้าเจ้าเห็นว่าเต้นกินทั้งกินทั้งเต้นไปกระสว่ามวนไปละแม่นบ่เนาะคลายเขียดผ่อนคลายดิจะอะไรเยอะกับชีวิตชีวิตมีอะไรต่างเยอะแยะนะเขาว่าปากอย่ามาสร้างคนขี้ดื้อเด้ย่าเบาก็เบาอยู่เด้เนาะแต่ย่าเบาย่าเบากับนี่ถ้าบอรู้จักถ้าบอสนิทดีๆเบาเลยกระสิซื่อๆอีหลีปัดได้หูจังสนิทแล้วมันบอกเฮ้ยเจ้าว่าท่านหนูอีหลีข้าวเบาน่ะถอดความคิดเจ้าเบาเดี๋ยวบางงานดูละผลเด้เบาเวอร์ไปสั่นละอันนี้ละเขาเอิ้นว่าเบาเวอร์เห็นปะนี่เขาเอิ้นว่าเบาเวอร์พูดโอเวอร์ไปพูดโอเวอร์ไปนั่นแหละนะอย่ามาแคร์อย่ามาถือสาเขาเรียกนะอย่ามาถือสากันเถอะอย่ามาถือสากันเลยไม่ใช่กันเถอะหมายถึงว่าเราเรียนว่าหัวนะเราเรียนว่าหัวโอ้ยมีคนส่งปลาแดกบวงกับเนื้อทุบไม่ให้กินก็เป็นตาแสบเลยเนาะสิไปหาสื่อปนดอกมาสู้กินแบบนี้เด้อปลาแดกบวงแม่อยากให้ซิมน้ำมาสั่นเงามักเกลือนะขอบคุณหลายๆเลยจ้าสาวเอคนสวยเม้นบ่เม้นกระซางมันเถอะป้าโถพูดนะเหนื่อยค่ะกว่านอนมาหลับมาหลายมื้อแล้วตีสว่างตีหนึ่งจะได้ซื้อวิตามินมากินอยู่เนี่ย
แบบเอาสมูฟังมึงอยากนอนหลับบ่สันเฮ็ดจังได๋ล่ะสันมีผัว นู่นเลยอยากหัวหาขวมไงสินะมันเกี่ยวหยังกันกับการนอนหลับบ่เกี่ยวดอกแมงนะมากินหอยไงส่งแสบใส่ตำบักหุ่งมาเลยแสบคู่มือดิไม่ตำบักพริกบ่เผ็ดบ่แสบค่ะลายผักคักกระแมนบักหอยนี่แหละลายคัก2 โล 3 โลผลบอกซื้อมาสิขอย่อมแพ้แล้วปะเนี่ยสิเก็บไปกินนอกรอบอีกรอบเด้อสิเฮ็ดเกตเด้อค่ะเด้อเด้อค่ะเด้อโอ้เสียบเนี่ยส่วนน้ำจักบาทขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมหนูด้วยค่ะขอบคุณมากๆนะคะไปกันเด้อบ๊ายบายจ้า